หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นนะครับก็คือเป็น linear equations นะครับlinear equations นะครับก็คือเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นนะครับซึ่งสำหรับในกรณีนี้นะครับเราจะพูดถึงสมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นอันดับที่1นะครับซึ่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปฟอร์มแบบนี้ได้นะครับการที่มันจะเป็นเชิงเส้นเนี่ยนะครับก็คือไอ้เจ้าตัวแปรตามนะครับหรือก็คือไอ้เจ้าตัวแปร y นั่นเองนะฮะมันจะต้องไม่มาคูณกันหารกันหรือยกกำลังกันเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้จะเห็นได้ว่าอนุพันธ์ของ y ก็จะอยู่แยกกันนะครับแล้วก็อันนี้ตัว y คูณอยู่กับฟังก์ชัน px อันนี้คูณได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x นะครับไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ไม่มีตัวแปร y โผล่อยู่เลยนะครับดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้จะเรียกว่าเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นนะครับในการแก้สมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นนะครับก็เมื่อกี้เราบอกไว้ว่าสมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นเนี่ยนะครับก็คือเป็น dy by dx บวกกับ px คูณอยู่กับ y เท่ากับฟังก์ชัน qx นะฮะวิธีการก็คือว่าเขาต้องการที่จะยุบไอ้เจ้าพจน์ตรงนี้นะครับให้อยู่ในรูปฟอร์มที่ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเขาก็เลยสมมุติว่ามีฟังก์ชัน i ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไปคูณกับทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วสามารถยุบให้เหลือในรูปฟอร์มได้แบบนี้นะครับเพราะว่าคือเขาพยายามมองตรงนี้ครับมองเหมือนกับว่าเป็นการดิฟผลคูณเนาะอาจจะมองเป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเอา i คูณเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถทำให้เรายุบไอ้เจ้าฝั่งซ้ายมือได้ออกมาเป็นหน้าตาตามนี้นะครับสมมุติว่าเรามีฟังก์ชัน i ตัวนั้นอยู่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคูณ i เข้าไปนะครับที่สมการเชิงอนุพันธ์นะครับทำให้เราได้ว่า i คูณอยู่กับ q เท่ากับ i คูณอยู่กับ dy by dx บวกกับ i p คูณอยู่กับ y นะครับซึ่งอย่างที่เราบอกครับเราสมมุติว่า i คูณอยู่กับก้อนทางซ้ายมือเนี่ยสมมติให้มันยุบลดรูปได้เหลือเป็นรูปนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยได้สมการตัวนี้ออกมาครับก็คือ iq เท่ากับ i คูณอยู่กับ y นะครับแล้วก็ดิฟทั้งหมดนะครับดังนั้นไอ้เจ้าสมการเชิงอนุพันธ์อันนี้นะครับถ้าเราแก้มันออกมานะครับเราก็จะสามารถแก้ได้ดังนี้นะครับก็คือ i คูณอยู่กับ q นะครับเท่ากับ i คูณอยู่กับ y พรามตรงนี้นะฮะเราอยากเอาตัวพรามออกนะครับเราก็ทำการอินทิเกรตทั้งสองข้างนะครับซึ่งเราก็จะได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต i q dx นะครับบวก c นะครับซึ่งจะเท่ากับ i คูณอยู่กับ y นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น y เดียวก็จะเท่ากับ1ส่วนด้วยฟังก์ชัน i นะครับคูณอยู่กับอินทิเกรต i คูณ q dx นะครับแล้วก็บวกด้วย c นั่นเองนะครับก็คือได้ y ออกมาเป็นหน้าตาตามนี้นั่นเองนะครับทีนี้คำถามของเราครับมันกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับก็คือว่าแล้วไอ้เจ้าฟังก์ชัน i ตัวนี้มันมีอยู่จริงๆหรือเปล่านะครับ i ตัวที่เอาไปคูณไอ้เจ้าสมการเชิงอนุพันธ์แล้วสามารถลดรูปออกมาได้เป็นรูปฟอร์มลักษณะแบบนี้นะครับก็มาพิจารณาสิ่งที่เราต้องการกันนะครับตอนนี้เราต้องการหาไอ้เจ้าฟังก์ชัน i นะครับที่เอาไปคูณทางด้านซ้ายมือของสมการเชิงพันแล้วลดรูปได้ออกมาในรูปฟอร์มแบบนี้นะครับทีนี้เรามาลองดูกันครับว่าไอ้เจ้าฟังก์ชัน i ตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับดังนั้นผมก็เลยลองจัดรูปไอ้เจ้าตัวนี้ออกมานะครับก็จากอันนี้นะครับผมเอา i คูณเข้าไปก็จะได้ออกมากลายเป็น i คูณอยู่กับ y พรามนะครับบวกกับ i คูณอยู่กับ p แล้วก็คูณอยู่กับ y นะครับเท่ากับอนุพันธ์ของ i คูณกับ y นะครับก็ลองดิฟผลคูณออกมานะครับก็เป็นหน้าดิฟหลังแล้วก็บวกกับตัวหลังนะครับแล้วก็ดิฟหน้านะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า i y พรามมีเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับก็ตัดกันทิ้งไปดังนั้นเราก็เลยเหลือแค่ i คูณกับฟังก์ชัน p แล้วก็คูณกับ y นะครับเท่ากับ y คูณอยู่กับ i พรามนั่นเองนะฮะทีนี้ทั้งสองข้างมันก็มี y เหมือนกันอีกนะครับเราก็ตัด y ทิ้งออกไปนะครับเราก็เลยได้ไอ้เจ้าสมการเหลือเพียงแค่ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับก็คือ i p เท่ากับ i พรามนะครับพอเราได้สมการตัวนี้ออกมาเราก็แก้สมการเชิงอนุพันธ์นะครับโดยที่ฟอร์มนี้เนี่ยมันเป็นฟอร์มของseparable equation นั่นเองนะครับก็คือเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบที่แยกตัวแปรออกมาได้นะครับดังนั้นวิธีการแก้ไอ้เจ้าสมการตัวตรงนี้นะครับ i พรามก็คือเป็น di by dx นะครับเท่ากับ ip นะดังนั้นผมก็เอา i ไปกองอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็เอาตัว x ไปกองอยู่ด้วยกันตัว p ตรงนี้เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x นะครับดังนั้นก็
p กับ x ก็เลยเอาไปกองอยู่ด้วยกันนะก็จะได้ออกมากลายเป็น1ส่วน i นะครับคูณอยู่กับ di เท่ากับ p dx นะครับเสร็จแล้วผมก็ทำการอินทิเกรตทั้งสองข้างนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นล็อกของ i นะครับส่วนไอ้เจ้าทางฝั่งขวามือตรงนี้ติดเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัว i เดียวนะครับก็จะเท่ากับ e ยกกำลังอินทิเกรต p dx นั่นเองนะครับดังนั้นไอ้เจ้าฟังก์ชัน i ที่เราต้องการนะครับมีแล้วหน้าตาของมันก็คือเป็นฟังก์ชันหน้าตาตามนี้นะครับสามารถหาได้จากสูตรอันนี้นะครับดังนั้นสรุปในการแก้สมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นอันดับที่1นะครับอันดับแรกก็คือว่าเราหาฟังก์ชัน i ออกมาก่อนนะครับตัว i ตรงนั้นเรียกว่าเป็น integrating factor นะครับก็สามารถหาได้จากe ยกกำลังอินทิเกรต px dx นั่นเองนะครับซึ่งตัว p ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เกาะอยู่ข้างหน้าตัว y นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ i ออกมาเรียบร้อยนะครับก็เอา i เนี่ยไปแทนค่านะครับเพื่อหาค่า y ก็เราจะได้ y เนี่ยเท่ากับ1ส่วน i คูณอยู่กับอินทิเกรต i คูณ q dx แล้วก็บวกด้วย4นะครับก็จะได้คำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ออกมานะครับ